เมื่อมีคนบอกว่าถ้าไม่เลี้ยงแมวรวยไปแล้วดูปากนัชชานะคะถูกค่ะแต่กูอยากเลี้ยงแมวไงรวยก็อยากรวยแต่กูอยากเลี้ยงแมวมากกว่าไงไม่เลี้ยงไงไหวน่ารักซะขนาดนี้มึงดูหน้ามันดีไอ้เต้าสลิดช็อตเงินของแม่หมุนเงินเป็นลูกข่างก็เพื่อหนูนะลูกรักไงรักกินไม่ได้แต่มันอิ่มเอมมันอิ่มในอกจนล้นออกจากปากนอนตะแคงก็ไม่ได้มันจะไหลออกทั้งหูเข้าใจปะคนที่ไม่เลี้ยงแมวไม่มีทางเข้าใจหรอกการที่นั่งกินมาม่าดูแมวกินอาหารเม็ดบัสโฮลิสติกโลละ359ในขณะที่ตัวเองซดมาม่าห่อละ7 บาทมันมีความสุขแค่ไหน